เบรกนี้เราจะมาเจาะลึกกันหน่อยนะคะว่าสถานการณ์เอลนิโญจะส่งผลกระทบต่อภาคการเกษตรเรื่องของการส่งออกของบ้านเรามากน้อยแค่ไหนนะคะมีการประเมินผลกระทบจากเอลนิโญต่อสินค้าการส่งออกของไทยด้วยค่ะโดยสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าหรือว่าสนค.นะคะประเมินว่าปรากฏการณ์เอลนิโญแน่นอนก็จะสร้างความกังวลสร้างความเสียหายต่อภาคการเกษตรของไทยนะคะผลผลิตทางการเกษตรมันก็จะลดลงนะคะแล้วก็จะทำให้การส่งออกได้รับผลกระทบไปด้วยนั่นเองสนค.เอาคำเตือนจากองค์กรระหว่างประเทศเกี่ยวกับเรื่องของเอลนิโญนี่แหละค่ะมาแจ้งเตือนอีกครั้งในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะองค์การอุตุนิยมวิทยาโลกหรือว่า WMO ได้ประกาศแจ้งเตือนว่าปรากฏการณ์เอลนิโญเนี่ยจะทำให้เกิดอุณหภูมิโลกร้อนมากขึ้นส่งผลกระทบต่อภาวะภูมิอากาศและมรสุมแตกต่างกันไปของแต่ละภูมิภาคในโลกนะคะเพราะว่าเอลนิโญเนี่ยเกิดจากกระแสลมเปลี่ยนทิศทำให้กระแสน้ำอุ่นไหลไปยังภูมิภาคอเมริกาใต้ก็เลยทำให้ภูมิภาคอเมริกาใต้มีฝนตกหนักกว่าปกติในขณะที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และออสเตรเลียก็จะเกิดเหตุการณ์ที่มันแตกต่างกันไปจากอเมริกาใต้ก็คือเกิดภัยแล้งแล้วก็อาจจะเกิดไฟป่าซึ่งถ้าย้อนกลับไปคุณผู้ชมในช่วง70ปีที่ผ่านมาของโลกเราเนี่ยนะคะโลกเจอซูเปอร์เอลนิโญไปแล้วทั้งหมด5ครั้งครั้งนี้จะไม่ใช่ครั้งแรกเคยเกิดมาแล้วก่อนหน้านี้ก็คือปี 2015-2016 ครั้งต่อมาก็คือปี 2025-2026 ไล่เรียงมาเป็น 2534 2535 2540 41 และ 2558 ถึง 59 และครั้งต่อไปก็คือครั้งที่ 6 นี้นะคะในเดือนตุลาคมนี้จะไล่ไปจนถึงปี 67 ซึ่งเอลนิโญปกติก็จะเกิดทุกๆ 2-7 ปีมีระยะเวลา 9-12 เดือนซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็คำนวณแล้วว่าเอลนิโญเนี่ยอีกหน่อยก็จะมาถี่ขึ้นแล้วอุณหภูมิก็อาจจะร้อนขึ้นด้วยค่ะโดยรายงานการศึกษาของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF นะคะก็ได้ออกมาวิเคราะห์ให้ฟังเช่นเดียวกันนะคะว่าส่งผลกระทบในมิติของเศรษฐกิจยังไงบ้างแน่นอนส่งผลต่อทั้งราคาสินค้าโภคภัณฑ์ส่งผลต่อเศรษฐกิจส่งผลต่อตัวเลขเงินเฟ้อด้วยนะคะมาดูสินค้าโภคภัณฑ์กันก่อนนะคะสูงขึ้นแน่นอนเราเห็นทิศทางของราคาน้ำมันสูงขึ้นความแห้งแล้งที่เกิดขึ้นในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกไม่เพียงทำให้ราคาน้ำมันทองคำสูงขึ้นแต่ว่าทำให้ความต้องการใช้ถ่านหินน้ำมันดิบเพิ่มขึ้นเพราะว่าโรงไฟฟ้าพลังน้ำและโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนผลิตไฟฟ้าได้น้อยลงค่ะภาคการเกษตรก็มีความต้องการน้ำมากขึ้นเพื่อการชลประทานก็ต้องใช้เชื้อเพลิงในการผลิตพลังงานไฟฟ้าปัจจัยเหล่านี้แหละล้วนผลักดันให้ราคาพลังงานนั้นปรับตัวสูงขึ้นนะคะผลกระทบต่อมิติที่2ก็คือเรื่องของอินเฟลชันหรือว่าเงินเฟ้อค่ะเกิดจากราคาเชื้อเพลิงแล้วก็ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ปรับตัวสูงขึ้นถ้าประเทศใดมีสัดส่วนในเรื่องของน้ำหนักของสินค้าหมวดอาหารในตะกร้าเงินเฟ้อหรือว่า CPI ค่อนข้างสูงก็อาจจะทำให้เงินเฟ้อนั้นปรับตัวพุ่งขึ้นด้วยค่ะ IMF ยังวิเคราะห์ต่อไปนะคะว่าเอลนิโญก็อาจจะส่งผลกระทบต่ออัตราการเติบโตการผลิตเนี่ยนะคะที่แท้จริงหรือว่า real output growth ก็อาจจะส่งผลแตกต่างกันไปพูดง่ายๆก็คือว่าบางภูมิภาคหรือบางประเทศของโลกก็อาจจะได้รับผลบวกจากเอลนิโญก็ได้นะคะหรือว่าบางประเทศก็อาจจะได้รับผลกระทบในเชิงลบก็ได้ยกตัวอย่างละกันค่ะอย่างอาร์เจนตินาเนี่ยฝนตกอุดมสมบูรณ์ก็ทำให้ผลผลิตถั่วเหลืองของเขาเนี่ยเติบโตแล้วก็เพิ่มมากขึ้นนะคะในขณะที่ออสเตรเลียผลผลิตข้าวสาลีลดลงเพราะว่าแห้งแล้งทำให้ราคาข้าวสาลีโลกเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นไปด้วยแคนาดาผลผลิตการประมงเพิ่มขึ้นจากอากาศที่อบอุ่นขึ้นชิลีฝนตกหนักนะคะกระทบการทำเหมืองแร่ทองแดงผลผลิตก็เลยลดลงมีทั้งดีมีทั้งไม่ดีส่วนอินเดียเองผลผลิตทางการเกษตรลดลงราคาอาหารเงินเฟ้อก็เลยมีการปรับตัวสูงขึ้นอินโดนีเซียภาคการเกษตรก็ได้รับผลกระทบนะคะทำให้ราคาสินค้าเกษตรของโลกสูงขึ้นด้วยไม่ว่าจะเป็นกาแฟโกโก้น้ำมันปาล์มนอกจากนั้นการทำเหมืองแร่นิกเกิลในอินโดนีเซียก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันเพราะว่าขั้นตอนการผลิตจะต้องใช้น้ำเยอะนะคะแต่ว่าพอปริมาณฝนไม่พอก็เลยทำให้การส่งออกแร่นิกเกิลที่อินโดนีเซียได้รับผลกระทบไปด้วยค่ะนอกจากนั้นก็ยังมีอีกหนึ่งงานวิจัยนะคะอีกหนึ่งข้อมูลอันนี้น่าสนใจจากทางผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าหรือว่าสนค.นะคะคุณพุนพงษ์นยนาภากร
บอกว่าถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปดูตั้งแต่ปี 2558 ที่เป็นปีล่าสุดที่เกิดซูเปอร์เอลนิโญเนี่ยเราไปวิเคราะห์กันหน่อยว่าปริมาณผลผลิตสินค้าเกษตรสำคัญส่วนใหญ่ของไทยได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะปรับตัวลดลงไปเนี่ย18%นะคะผลผลิตเนี่ยลดลงไปส่วนข้าวเปลือกก็ลดลงไปเหมือนกันนะคะอยู่ที่15%แล้วก็ทางปาล์มน้ำมันก็ลดลงไปอยู่ที่2%นะคะส่วนมันสำปะหลังอันนี้มีผลผลิตที่ดีขึ้นก็คือ4%ค่ะเพราะว่าภาครัฐมีการส่งเสริมปลูกมันสำปะหลังนะคะในพื้นที่นาที่ไม่เหมาะกับการปลูกข้าวแล้วก็มีความต้องการใช้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องก็เลยอาจจะมีบางส่วนที่รับผลกระทบลบแล้วก็บางส่วนที่ได้รับผลกระทบเชิงบวกค่ะใช่ค่ะทีนี้เรามาไล่เลียงผลไม้หลากหลายชนิดโดยเฉพาะสินค้าเกษตรด้วยนะคะเก็บสถิติตัวเลขในปี 2558 ปรากฏว่าก็มีสินค้าเกษตรหลายรายการปรับตัวสูงขึ้นนะคะมาดูมังคุดหน่อยโอ้โหเพิ่มขึ้นมากเลย73%เลยนะคะทุเรียนเพิ่มขึ้นมา37%ข้าวเปลือกเพิ่มขึ้น30%เงาะก็เพิ่มขึ้น20%ลำไยเพิ่มขึ้น13%ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพิ่มขึ้น9%มันสำปะหลังเพิ่มขึ้น7%นี่คือราคาสินค้าเกษตรในปี 58 ส่วนสินค้าเกษตรที่ราคาลดลงนะคะจะมีอยู่รายการเดียวก็คือปาล์มน้ำมันค่ะลดลงมา5%แล้วเข้าไปดูไส้ในค่ะคุณผู้ชมปรากฏว่าปาล์มน้ำมันเป็นสินค้าที่ราคาลดลงจริงๆทั้งถ้าผลผลิตลดลงราคาก็จะเพิ่มขึ้นจริงไหมคะแต่ว่าเพราะว่ามีสต็อกน้ำมันปาล์มอยู่จำนวนมากทีนี้ภาวะทางการค้าชะลอตัวจากผลผลิตปาล์มน้ำมันโลกที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเหล่านี้ส่งผลต่อราคาของสินค้าเกษตรที่รวบรวมมาฝากในปี 2558 ค่ะในปี 58 ที่เกิดซูเปอร์เอลนิโญเราพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าการส่งออกสินค้าการเกษตรต่างๆก็ลดลงตามไปด้วยนะไม่ว่าจะเป็นข้าวเนี่ยคุณผู้ชมปริมาณการส่งออกลดลง10.7%นะคะปาล์มน้ำมันปริมาณการส่งออกลดลง62%อันนี้เอาเฉพาะปริมาณละกันแต่ว่าในแง่มูลค่าก็ลดลงเหมือนกันนะคะมังคุดปริมาณการส่งออกลดลง8.6%ในส่วนของสินค้าเกษตรที่มีปริมาณการส่งออกเพิ่มมากขึ้นก็มีเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังปริมาณการส่งออกเพิ่มขึ้น4%นะคะส่วนในแง่มูลค่าก็เพิ่มขึ้น3%ด้วยทุเรียนปริมาณการส่งออกอันนี้ลดลงค่ะก็คือลดลง3%มูลค่าการส่งออกเพิ่มขึ้น6.5%ส่วนลำไยปริมาณและมูลค่าการส่งออกเพิ่มขึ้นนะคะทั้งคู่เลยก็คือปริมาณเพิ่มขึ้น21%แล้วก็มูลค่าการส่งออก23%ส่วนเงาะทั้งปริมาณและมูลค่าก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะคะปริมาณเพิ่มขึ้น74%นั่นเองค่ะกลับมาดูนิดนึงว่าปรากฏการณ์เอลนิโญจะสร้างโอกาสและความเสี่ยงอะไรยังไงให้กับภาคการเกษตรของประเทศไทยกันบ้างนะคะในภาพรวมแน่นอนละพอมันเกิดภัยแล้งคุณปาล์มมันไม่มีน้ำและจะเอาน้ำที่ไหนไปเพาะปลูกถูกไหมพอมันไม่สามารถมีปริมาณน้ำที่จะเพาะปลูกได้เยอะนะคะปริมาณผลผลิตทางการเกษตรลดลงปริมาณผลผลิตลดลงการส่งออกก็อาจจะลดลงไปด้วยทีนี้เรามาดูทีละประเภทกันเลยดีกว่าอย่างประเภทแรกซึ่งถือว่าเป็นproduct champion ในการส่งออกของบ้านเราเลยก็คือข้าวนี่แหละคุณผู้ชมมีการคาดการณ์กันแบบนี้ว่าผลผลิตปีนี้ไปจนถึงปีหน้าจะลดลงจากปีก่อนหน้านะคะการส่งออกอาจจะไม่ได้สวยงามอาจจะลดลงแต่ว่าปริมาณการที่จะผลิตสำหรับบริโภคในประเทศอันนี้ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าพออยู่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปดูนโยบายของประเทศที่เขาส่งออกข้าวอันดับต้นๆของโลกอย่างอินเดียอย่างเวียดนามเนี่ยเขามีการปรับกลยุทธ์ของเขาเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นทางอินเดียมีการขึ้นภาษีส่งออกข้าวนึ่งแล้วก็ระงับการส่งออกข้าวที่ไม่ใช่บาสมาติเพราะว่าเขาจะสต็อกข้าวให้กับชาวอินเดียบริโภคในประเทศนะคะส่วนเวียดนามมีนโยบายลดปริมาณการส่งออกข้าวก็จะส่งออกเฉพาะข้าวที่มีคุณภาพดีๆแล้วก็ไม่เน้นปริมาณปัจจัยต่างๆเหล่านี้ก็จะส่งผลกระทบต่อการส่งออกข้าวไทยด้วยเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของเอลนิโญอย่างเดียวแต่ว่ามันก็เป็นนโยบายรัฐบาลของประเทศต่างๆด้วยนะคะเมื่อวันที่16มิถุนายนที่ผ่านมาทางอินโดนีเซียก็มีการลงนามข้อตกลงกับทางประเทศอินเดียด้วยให้อนุญาตนำเข้าข้าวจากอินเดีย1 ล้านตันค่ะเพื่อที่จะจัดหาข้าวในกรณีเกิดการหยุดชะงักงานจากผลกระทบของเอลนิโญอันนี้ก็จะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดด้วยว่า
จะเป็นโอกาสทางการค้าให้กับผู้ส่งออกข้าวไทยด้วยหรือเปล่าค่ะแล้วอีกหนึ่งโอกาสที่สำคัญก็คือการที่ไทยต้องเร่งเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตเทียบเท่ามาตรฐานโลกเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการยกระดับผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะคะให้ได้ผลผลิตสูงมีคุณภาพดีนำนวัตกรรมนำเทคโนโลยีเข้ามาเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันรวมไปถึงกระบวนการในการสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้นเพื่อให้แข่งขันได้อย่างยั่งยืนเนี่ยนะคะจะมีแนวทางทำยังไงไปดูข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หน่อยถือว่าเป็นสินค้าที่ไทยนำเข้าสุทธินำเข้าจากเมียนมาเกือบทั้งหมดนะคะคาดว่าผลผลิตในปี 2566/67 จะลดลงแต่ก็ยังมากกว่าช่วงภัยแล้งในปี 62/63 เป็นที่น่าสังเกตค่ะว่าตัวเลข 7 เดือนแรกของปี 66 ไทยนำเข้าข้าวสาลีทั้งหมดนะ 1.4 ล้านตันข้าวบาเล่ 500,000 ตันปริมาณนำเข้าเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 371.9 แล้วร้อยละ 490 ตามลำดับเลยค่ะทีนี้ข้าวสาลีกับบาเล่ก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ทดแทนข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะเพราะฉะนั้นการอำนวยความสะดวกในการนำเข้าทั้งสินค้าพืชอาหารสัตว์ก็จะช่วยลดต้นทุนของผู้ประกอบการอุตสาหกรรมทั้งปศุสัตว์ของไทยแต่ว่าจริงๆแล้วขณะเดียวกันก็จะต้องมาดูนะคะมีมาตรการในการสร้างสมดุลให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกพืชอาหารสัตว์ไปด้วยพร้อมกันยังไงบ้างค่ะอีกหนึ่งสินค้าเกษตรก็คือมันสำปะหลังนะคะคาดการว่าผลผลิตอย่างปี 66/67 จะเพิ่มขึ้นแต่ก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการใช้อยู่ดีขณะที่สมาคมผู้ประกอบการเกี่ยวกับมันสำปะหลังก็เปิดเผยข้อมูลบอกว่าสำรวจมันสำปะหลังเนี่ยจะเหลือ24ล้านตันภาคอุตสาหกรรมแปรรูปในประเทศก็ต้องการอีก40ล้านตันกระทบแน่ต่อภาคอุตสาหกรรมแล้วก็การส่งออกมันสำปะหลังค่ะรวมถึงผลิตภัณฑ์แปรรูปของไทยเพราะฉะนั้นกลยุทธ์กระบวนท่าจัดยังไงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปลูกให้ได้ผลผลิตสูงทำยังไงให้เกษตรกรหันมาปลูกซึ่งเป็นพืชน้ำน้อยทดแทนการปลูกข้าวด้วยค่ะสำหรับสินค้าน้ำมันปาล์มเองก็มีการคาดการณ์กันนะคะว่าผลผลิตปาล์มน้ำมันปีนี้จนถึงปีหน้าก็อาจจะลดลงจากสภาพอากาศที่ร้อนฝนตกน้อยแล้วก็ทำให้ผลปาล์มมีน้ำหนักลดลงซึ่งทางอินโดนีเซียเขาก็มีมาตรการเรื่องของลดการส่งออกน้ำมันปาล์มก็เลยส่งผลทำให้ราคาน้ำมันปาล์มในตลาดโลกสูงขึ้นนะคะแล้วก็น่าจะเป็นผลดีต่อการส่งออกของประเทศไทยด้วยแต่ว่าในช่วง7 เดือนแรกของปีนี้มูลค่าการส่งออกน้ำมันปาล์มของไทยหดตัวไปถึง38%เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้านี้ค่ะซึ่งพูดถึงผลไม้นะคะพระเอกของผลไม้ไทยเลยไม่ว่าจะเป็นทุเรียนกับมังคุดก็จะมีผลผลิตเพิ่มมากขึ้นเช่นกันเพราะว่าพื้นที่ปลูกเพิ่มมากขึ้นนะคะขณะที่ถามว่าลำไยทำไมผลผลิตถึงลดลงเพราะว่าทั้งภัยแล้งแล้วก็พื้นที่ปลูกลดลงด้วยจีนค่ะถือเป็นตลาดส่งออกผลไม้ที่สำคัญของไทยแล้วก็มีความต้องการในการนำเข้าผลไม้จากบ้านเราเข้าไปยังจีนอย่างต่อเนื่องสะท้อนจากตัวเลข7 เดือนแรกของปี 66นะคะมูลค่าการส่งออกผลไม้สดของไทยขยายตัวได้ถึงร้อยละ 18 ค่ะอีกหนึ่งสินค้าที่วันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆก็คือน้ำตาลเอลนีโญทำให้อินเดียมีผลผลิตน้ำตาลลดลงรัฐบาลอินเดียก็มีมาตรการในการชะลอการส่งออกน้ำตาลนะคะทำให้โดยภาพรวมแล้วปริมาณน้ำตาลในโลกเนี่ยปรับตัวลดลงแล้วก็ส่งผลให้ราคานั้นปรับตัวสูงขึ้นฟิลิปปินส์เองมีมาตรการในการนำเข้าน้ำตาลทรายเพื่อเอาไปสำรองในประเทศขณะที่บราซิลก็มีผลผลิตน้ำตาลเพิ่มมากขึ้นค่ะถามว่าแล้วประเทศไทยล่ะคาดว่าปริมาณอ้อยเข้าหีบในปี 66/67 เนี่ยจะลดลงอย่างไรก็ตามในภาพรวมราคาน้ำตาลในตลาดโลกสูงขึ้นน่าจะส่งผลดีต่อผู้ประกอบการของไทยนะคะอย่างช่วง7 เดือนแรกของปี 66มูลค่าการส่งออกน้ำตาลทรายของไทยนั้นเติบโตขยายตัวไปได้ถึงร้อยละ 18 ด้วยกันค่ะนอกจากภาคการเกษตรจะได้รับผลกระทบแล้วอีกหนึ่งอุตสาหกรรมต้นน้ำที่น่าเป็นห่วงมากๆก็คืออุตสาหกรรมปุ๋ยเคมีและสารเคมีทางการเกษตรนะคะได้รับผลกระทบจากเอลนิโญด้วยเหมือนกันคุณปาล์มคะถ้าไปดูศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจ TTB Analytics นะคะประเมินผลกระทบปรากฏการณ์เอลนิโญนะคะบอกว่าส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมปุ๋ยเคมีและสารเคมีทางการเกษตรประเมินว่าจะได้รับผลกระทบหนักยอดขายลดลงในช่วงปีนี้ไปจนถึงปีหน้าเลยนะคะรวมกันแล้วประมาณ 140,000 กว่าล้านบาทไปจนถึง 150,000 กว่าล้านบาทแล้วก็ปรากฏการณ์เอลนิโญยังส่งผลกระทบในรูปแบบของผลกระทบที่เกี่ยวข้องโดยทาง TTB Analytics ประเมินผลกระทบต่ออุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องผ่านการวิเคราะห์นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ตารางปัจจัยการผลิตและผลผลิตก็พบว่าอุตสาหกรรมปุ๋ยเคมีได้รับผลกระทบสูงสุดในบรรดาอุตสาหกรรมต้นน้ำค่ะ
ซึ่งต้นทุนการผลิตที่เร่งตัวขึ้นนะคะเป็นไปตามทิศทางของราคาพลังงานก็ทำให้ราคาเฉลี่ยปุ๋ยเคมีในปี 65 ขยับขึ้นมาถึง145%เมื่อเทียบกับปี 63 เป็นส่วนสำคัญให้มูลค่าอุตสาหกรรมปุ๋ยเคมีแล้วก็สารเคมีทางการเกษตรในปี 65 สูงที่สุดเป็นประวัติการนะคะ 345,000 ล้านบาทด้วยกันก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องเพราะว่าคาดการณ์นะคะอย่างในปี 67 เนี่ยคาดว่าจะมีผลกระทบจากปรากฏการณ์เอลนิโญส่งผลกระทบไปยังอุตสาหกรรมทั้งปุ๋ยเคมีแล้วก็สารเคมีทางการเกษตรซ้ำเป็นระลอกที่ 2 จากภาวะผลกระทบของราคาที่ถีบตัวสูงขึ้นด้วยไม่ว่าจะเป็นข้าวนาปรังการทำเกษตรนอกเขตชลประทานเองนะคะเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องเฝ้าระวังอย่างจริงจังเลยค่ะอุตสาหกรรมปุ๋ยเคมีได้รับผลกระทบหลายด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายได้เกษตรกรลดลงเพราะว่าราคาปุ๋ยเนี่ยสูงขึ้นแล้วก็ต้นทุนปุ๋ยสูงขึ้นแล้วยังมาเจอภัยแล้งอีกก็เอาใจช่วยพี่น้องเกษตรกรไทยด้วยค่ะใช่ค่ะขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่ติดตามรายการ Business Watch ค่ะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อไม่พลาดการติดตามรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจค่ะ